เจริญพรญาติโยมผู้ฟังวันนี้รายการชวนอ่านชวนคุยก็กลับมาพบกับผู้ชมผู้ฟังอีกวาระหนึ่งเบื้องต้นต้องขอขอบคุณญาติโยมที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นกำลังใจวันนี้อาตมาภาพจะได้นำเสนอหนังสือชีวิตเรามีแค่ 4,000 สัปดาห์ผู้เขียนคือโยมโอลิเวอร์เบิร์กมันผู้แปลคือโยมวาดฝันคุณาวงศ์หนังสือชีวิตเรามีแค่ 4,000 สัปดาห์ 4,000 with time management for moderns คำนำของสำนักพิมพ์เมื่อพูดถึงการบริหารจัดการเวลาสิ่งที่เรามักคิดเป็นอย่างแรกๆก็คือทำอย่างไรให้ทำงานได้มากขึ้นอย่างเช็คอีเมลได้เร็วขึ้นจัดการรายการสิ่งต่างๆที่ต้องทำให้หมดให้ได้หรือแม้แต่มีเวลามากขึ้นเพื่อจะทำงานเสริมไม่น่าแปลกใจหรอกว่าที่เราจะคิดกันแบบนี้ในเมื่อสังคมผลักดันให้เราต้องประสบความสำเร็จและสร้างคำว่าผลิตภาพหรือ productive มาคอยหลอกหลอนพวกเราแถมยังต้องสำเร็จเร็วๆรวยเร็วๆพร้อมกับภาพฝันอันหวานชื่นว่าเราจะได้เกษียณเร็วๆพอถึงตอนนั้นเราจะได้ใช้ชีวิตแบบสบายๆและได้ทำอะไรที่อยากทำจริงๆสักทีถามจริงๆแต่ว่ามีสักกี่คนทำแบบนั้นได้จริงๆหรือต่อให้เป็นมหาเศรษฐีระดับเชฟเบโซสหรือรีออนมาร์กก็ไม่แน่ว่าพวกเขาจะไปถึงจุดที่รู้สึกว่าตัวเองสำเร็จหรือหยุดพักได้จริงๆประเด็นอยู่ที่ว่าจริงหรือที่เราจำเป็นต้องทำอะไรให้ได้มากๆมากขึ้นและมากขึ้นเราใช้ชีวิตเรากับว่าถ้าเราหยุดพักหรือใช้เวลาไม่คุ้มค่าเราจะถูกส่งลงนรกเมื่อเราตายไปแต่นี่คือคำสาปแห่งยุคสมัยนี้โอลิเวอร์เบิร์กแมนชวนคุณหยุดคิดว่าหากอายุขัยเราโดยเฉลี่ยของมนุษย์คือ80ปีนั่นแปลว่าเราจะมีอายุอยู่ราวๆ 4,000 สัปดาห์ก่อนจะจากโลกนี้ไปแต่เราใช้ชีวิตเรากับว่าจะเป็นอมตะเรายัดทุกอย่างที่คิดว่าต้องทำเข้ามาในเวลาอันจำกัดของชีวิตแต่สุดท้ายทุกคนก็ต้องยอมรับว่าเราทำไม่ได้ทุกอย่างและบางทีสิ่งที่เราทำเสร็จไปดันเป็นความต้องการของคนอื่นของเจ้านายของสังคมหรือแม้แต่ของความคิดไปเองของเราว่าคนอื่นคาดหวังกับเราแล้วสิ่งที่เราอยากทำจริงๆล่ะสิ่งที่มีคุณค่ากับเราสิ่งที่เราไม่ได้ทำเพียงเพื่อแค่หวังผลในวันหน้าแต่สิ่งที่ทำแล้วมีความหมายกับเราในตอนนี้เลยเราผัดมันไปไว้ข้างหลังอยู่เสมอหรือเปล่าทุกวันนี้เราบ้าคลั่งการใช้เวลาให้มีประสิทธิภาพจนหลงลืมการใช้ชีวิตเพราะมีมุมมองว่าเรามีเวลาและเราต้องใช้มันนอกจากชวนเปิดมุมมองที่แตกต่างเรื่องเวลาแล้วเบิร์กแมนก็ยังให้เครื่องมือที่คุณเอาไปใช้ได้แต่มันไม่ใช่เครื่องมือให้คุณบริหารจัดการเวลาให้มีประสิทธิภาพทั่วๆไปแต่เป็นเครื่องมือที่ทำให้คุณสร้างชีวิตอันจำกัดของคุณให้มีความหมายเพราะเวลา 4,000 สัปดาห์ไม่ได้ยืดยาวนานชั่วนิรันดรและชีวิตของคุณไม่เคยรอให้คุณทำอะไรต่อมิอะไรสำเร็จก่อนชีวิตดำเนินไปเรื่อยๆชีวิตคือเวลาในตัวมันเองอันนี้คือคำนำของสำนักพิมพ์
บทนำของโอลิเวอร์เบิร์กแมนในระยะยาวเราทุกคนก็ตายอยู่ดีผู้เขียนได้เขียนไว้ว่าจิตวิญญาณของยุคสมัยนี้คือความรีบเร่งอันไร้สุขมีนักเขียนบทความชื่อมาริลินโรบินสันเขียนไว้ว่าเธอสังเกตว่าพวกเราหลายคนใช้ชีวิตไปกับการตัดเตรียมตัวเองและลูกหลานให้เป็นหนทางไปสู่จุดสิ้นสุดที่ไม่อาจอย่างรู้ได้และไม่ใช่ของเราเองการดิ้นรนที่จะอยู่เหนือทุกสิ่งอาจเป็นประโยชน์สำหรับใครบางคนการทำงานหนักหลายชั่วโมงและเอารายได้ที่เพิ่มขึ้นมาซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคมากขึ้นเปลี่ยนเราให้เป็นฟันเฟืองที่ดีขึ้นในเครื่องจักรเศรษฐกิจแต่ผลของมันไม่ใช่ความสบายใจและไม่ได้นำมาสู่การใช้เวลาที่มีจำกัดของเราไปกับคนหรือสิ่งที่เราใส่ใจอย่างแท้จริงมากกว่าเดิมโอลิเวอร์เบิร์กแมนได้เขียนต่อไปว่าหนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสืออีกเล่มเกี่ยวกับการใช้เวลาให้ดีที่สุดแต่ผมเขียนขึ้นด้วยความเชื่อที่ว่าการบริหารจัดการเวลาแบบที่เรารู้จักกันนั้นล้มเหลวอย่างน่าอนาถและเราต้องเลิกเสแสร้งทำเป็นว่ามันได้ผลคำสารภาพของโอลิเวอร์เบิร์กแมนเป็นนักหนังสือพิมพ์ชื่อ The Guardian แล้วเขาเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการบริหารด้านเวลา productivity guru เขาเป็นกูรูในเรื่องของการจัดสรรเวลาหรือวิธีการที่จะทำยังไงให้เวลาใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพอย่างเช่น25 นาทีพัก5 นาทีหรือทำตารางเวลาตามตารางเวลาให้ละเอียดอย่างเช่น15 นาทีละเอียดยิบระดับสล็อตละ15 นาทีหรือการตั้งเป้าหมายให้สอดคล้องกับค่านิยมของตนและการกำหนดกิจกรรมประจำวันให้สอดคล้องกับเป้าหมายเหล่านั้นเบิร์กแมนได้เขียนว่าการได้ทดลองเทคนิคเหล่านี้ทำให้ตัวเขาเองรู้สึกว่าตัวเองกำลังเข้าใกล้ภาพที่เคยฝันเอาไว้และนั่นคือวันที่เขาจะจัดการทุกอย่างให้ได้เรียบร้อยแบบชิวๆแต่วันนั้นไม่เคยมาถึงเขาเครียดมากขึ้นและมีความสุขน้อยลงด้วยซ้ำจนอยู่มาวันหนึ่งในปีค.ศ. 2014ขณะที่เขากำลังนั่งอยู่บนม้านั่งในสวนสาธารณะเขาก็คิดขึ้นได้ว่าวิธีพวกนี้ไม่เวิร์กไม่มีวันที่เขาจะมีประสิทธิภาพมากพอหรือว่ามีวินัยมากพอจนสามารถที่จะจัดการทุกอย่างจนไม่มีอะไรต้องกังวลอีกต่อไปแต่สิ่งหนึ่งที่น่าแปลกก็คือเมื่อตระหนักได้ว่าสิ่งที่เขาทำมาตลอดเป็นยุทธศาสตร์ที่ใช้การไม่ได้เบิร์กแมนกลับพบความสงบในจิตใจของเขาเพราะเมื่อรู้ตัวว่าที่ผ่านมาเขาพยายามทำทุกสิ่งที่เป็นไปไม่ได้มาตลอดก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องตีอกชกตัวเองต่อไปผู้เขียนท่านหนึ่งได้สรุปแล้วก็ได้รีวิวหนังสือชีวิตเรามีแค่ 4,000 สัปดาห์ไว้ในเว็บไซต์หนึ่งแล้วได้พูดถึงการทำความรู้จักกับพินิทูตซึ่งเป็นคำที่เบิร์กแมนได้เขียนไว้ในหนังสือพินิทูตเป็นคีย์เวิร์ดที่สำคัญในหนังสือเล่มนี้มันหมายถึงความจำกัดของสิ่งต่างๆในชีวิต
โดยเฉลี่ยแล้วเรามีเวลาบนโลกเพียงแค่ 4,000 สัปดาห์1ปีก็ประมาณ50สัปดาห์หรือถ้าคิดโดยละเอียดก็คือ1ปีประมาณ48สัปดาห์5ปีก็240สัปดาห์10ปีก็480สัปดาห์20ปีก็ประมาณ960สัปดาห์หรือว่าประมาณ 1,000 สัปดาห์อันนั้นโดยประมาณแต่มันเป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดที่จะเผชิญกับความจริงที่ว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันแสนสั้นความจริงที่ว่าเราจะไม่มีเวลาพอที่จะทำทุกอย่างที่เราอยากทำความจริงที่ว่าเราไม่สามารถควบคุมอะไรให้เป็นไปได้ดังที่ใจเราต้องการทั้งหมดแล้วความจริงที่ว่าเราอาจต้องยอมทิ้งบางอย่างหรือยอมทิ้งบางสิ่งออกไปจากชีวิตแม้ว่ามันจะสำคัญกับเราแค่ไหนก็ตามผู้เขียนบอกว่าการมุ่งเพิ่มพูน productivity ที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลหรือมีผลผลิตที่ยอดเยี่ยมให้ตัวเองจึงเป็นการหลีกเลี่ยงพินิทูตความจำกัดของสิ่งต่างๆในชีวิตเพราะมันช่วยให้เราได้รู้สึกอย่างปลอมๆว่าเรานั้นไร้ขีดจำกัดและเราก็ฝันหวานถึงวันที่เราจะค้นพบวิธีการบริหารจัดการเวลาที่จะช่วยให้เรามีเรี่ยวแรงและมีเวลามากพอที่จะทำทุกอย่างที่เราอยากทำแล้ววันนั้นเราจะมี work life balance ความสมดุลระหว่างการงานและการใช้ชีวิตอย่างแท้จริง productivity จึงเป็นกับดักอย่างหนึ่ง Workman ยังกล่าวว่ายังไม่เคยเห็นใครครอบครอง work life balance คือความสมดุลระหว่างการงานและการใช้ชีวิตและเราไม่มีทางได้มันมาด้วยการทำตามคำแนะนำในบทความจำพวก6สิ่งที่คนทำสำเร็จทำเสร็จก่อน 7 โมงเช้าที่เราชอบอ่านกันเหลือเกินคำว่า work life balance ความสมดุลระหว่างการทำงานและการใช้ชีวิตอาตมาอยากจะเล่าให้ญาติโยมฟังถ้าย้อนไปเมื่อประมาณ 2547 ตอนนั้นรายการคนเชื่อว่าหลายคนไม่มีใครไม่รู้จักรายการนี้เป็นรายการที่โด่งดังมากแล้วก็มีผู้ติดตามรับชมรับฟังแล้วพิธีกรที่มีชื่อเสียงโด่งดังหนึ่งในนั้นก็คือดร.อภิวัตรวัดนางกูลเป็นนักจัดรายการที่มีชื่อเสียงมากดร.อภิวัตรเนี่ยประสบความสำเร็จทั้งในด้านการงานทั้งในด้านชื่อเสียงก็ดร.อภิวัตรตั้งใจว่ากลับมาจากนอกเนี่ยก็ต้องการที่จะให้มีสร้างหลักปักฐานให้มั่นคงเพื่อครอบครัวเพื่อภรรยาแล้วก็ดร.อภิวัตรก็ทำได้ตามเป้าเลยมีหลักฐานที่มั่นคงแล้วก็มีชื่อเสียงแต่สิ่งหนึ่งที่ตามมาบางช่วงเนี่ยของดร.อภิวัตรก็ได้รับคำชมว่าเป็นคนเหล็กเป็นคนที่อึดเป็นคนที่ทนบางทีทำงาน3 วัน3 คืนไม่ได้หยุดเลยแต่สิ่งหนึ่งที่มันตามมาก็คือเรื่องของสุขภาพต่อมาเนี่ยดร.อภิวัตรก็ได้เจ็บป่วยลงคือเป็นโรคมะเร็งเราก็ได้เข้ารับการรักษาตัวแล้วก็การรักษาตัวก็มีเป็นช่วงๆไปบางช่วงก็รู้สึกว่าดีขึ้นแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยดร.อภิวัตรก็มาสุดหนักแต่ก่อนที่ระหว่างป่วยอยู่เนี่ยดร.อภิวัตรก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าบางครั้งการทำงานที่มันไม่สมดุลระหว่างการงานกับการใช้ชีวิตก็คือ work life balance เนี่ย
หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราทุ่มเวลาให้ไปกับการงานโดยที่ไม่ได้ดูแลสุขภาพเนี่ยมันก็ส่งผลเสียต่อเรื่องของสุขภาพแม้ว่างานจะประสบความสำเร็จแต่ว่าการที่จะใช้ชีวิตที่จะเติมเต็มให้กับชีวิตเราไม่ว่าเป็นความสุขในใจเราหรือความสุขพาครอบครัวไปเที่ยวให้เวลากับลูกมากขึ้นให้เวลากับภรรยามากขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยดร.พิวัตรก็บอกว่าอย่างหนึ่งเนี่ยสำเร็จเรื่องการงานและด้านชื่อเสียงเนี่ยแต่ว่าก็รู้สึกเสียดายบางช่วงเวลาที่ทุ่มเทไปกับงานเลยให้เวลากับภรรยาแล้วก็ลูกๆไม่มากพอก็รู้สึกว่าเสียดายเวลาตรงนั้นแล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างดร.พิวัตรก็บอกว่าให้เอาเคสของท่านเนี่ยเป็นตัวอย่างว่าระหว่างการทำงานกับการใช้ชีวิตเนี่ยใช้ชีวิตที่อย่างสมดุลใช้ชีวิตที่อย่างมีคุณค่ามีความสุขกับตัวเราแล้วก็ให้ความสุขกับคนที่อยู่รอบข้างอันนี้จะต้องให้มันเกิดความสมดุลแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่าร่างกายของเราเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอาเปรียบเขาได้แล้วนี้ก็เป็นอีกคีย์เวิร์ดหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ชีวิตเรามีแค่ 4,000 สัปดาห์ซึ่งโอลิเวอร์เบิร์กแมนเนี่ยก็ต้องการที่จะนำเสนอเรื่องนี้ว่าเรื่องของความสมดุล work life balance ความสมดุลระหว่างการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตที่ชีวิตเราเนี่ยมันมีเวลาของมันอยู่ไม่ใช่ว่าเราจะทำอะไรได้ทุกอย่างตามที่เราต้องการยิ่งเร่งยิ่งหงุดหงิดยิ่งวางแผนยิ่งวิตกยิ่งเราทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากเท่าไหร่เรายิ่งกลายเป็นบ่อน้ำไร้ก้นที่เอาไว้เติมเต็มความคาดหวังของคนรอบข้างบ่อน้ำไร้ก้นที่เอาไว้เติมเต็มความคาดหวังของคนรอบข้างแล้วเราก็พยายามจะยัดทุกอย่างลงไปในตารางชีวิตเมื่อเราตอบเมลเร็วคนอื่นก็จะตอบเมลกลับมาหาเราเร็วเช่นกันผู้เขียนได้เขียนไว้ว่าเมื่อเราทำงานได้เร็วขึ้นก็จะได้รับมอบหมายงานมากขึ้นเช่นกันเพราะว่าหัวหน้าก็จะเรียกใช้ลูกน้องทำงานที่มีความมีความรวดเร็วว่องไวแน่นอนเขาก็จะไม่ใช้คนที่ทำงานช้าทุนนิยมนั้นชอบคนทำงานหนักอยู่แล้วอันนี้เป็นที่สังคมเรานิยมกันเพราะเราผลิตได้มากขึ้นและเราก็จะเสพมากขึ้นด้วยนิสัยทำงานหนักจึงไม่ค่อยมีใครห้ามปรามโดยมากก็จะมีคนชื่นชมเพียงก็ยังบอกว่าแต่แม้ว่าเราจะทำงานและใช้ชีวิตอย่างเต็มประสิทธิภาพแค่ไหน productivity ของบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ยอมให้เราเร่งเร้าจะสังเกตว่าคนมีลูกเล็กเนี่ยก็จะรู้ว่าเราไม่สามารถที่จะกักเกณฑ์ให้เขาช้าหรือเร็วขึ้นได้ส่วนคนที่อ่านหนังสือมาเยอะก็จะเข้าใจว่าหนังสือบางเล่มเนี่ยมันไม่สามารถที่จะอ่านให้จบได้ในเวลาไวๆก็ต้องมีการใคร่ครวญตกผลึกพอสมควรในหนังสือบางเล่มหรือบางตอนในภาษาเยอรมันมีคำกล่าวว่าไว้ว่า Eigenzeit ซึ่งแปลว่าเวลาที่จำเป็นต้องใช้ธรรมชาติสำหรับงานหรือกิจกรรมนั้นๆคน productive คือมีประสิทธิภาพในการทำงานในการบริหารเวลามักจะวัดกันที่ว่าเราจะทำอะไรเสร็จได้เร็วแค่ไหนและเราก็มักจะต้องหงุดหงิดกับงานบางอย่างเด็กบางคนที่ไม่ยอมปรับสปีดให้เป็นไปดังใจเราเพราะทุกคนมีความเร็วที่เหมาะสมของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือ
คนสมัยนี้ชอบทำกันก็คือการวางแผนแล้วพอมันไม่เป็นไปตามที่เราวางแผนก็จะหงุดหงิดแล้วก็วิตกกังวลการวางแผนนั้นก็มีประโยชน์แน่นอนแต่บางทีเราก็คาดหวังกับแผนการมากเกินไปสุดท้ายแล้วแผนการก็เป็นเพียงความคิดเป็นเพียงเจตนาในปัจจุบันของเราว่าอยากจะทำอะไรให้เกิดขึ้นบ้างแต่เราหลายคนกลับมองแผนการเป็นเหมือนบ่วงบาทที่เราโยนจากปัจจุบันเพื่อจะจับอนาคตให้ได้มั่นคงแล้วก็ควบคุมมันไว้ให้อยู่ในกำมือแต่อนาคตนั้นมันก็พยศกับเราอยู่เสมอและนี่คือความย้อนแย้งของชีวิตยิ่งเราอยากจะรู้สึกว่าเราควบคุมได้ทุกอย่างเราจะยิ่งหงุดหงิดและเคร่งเครียดมากขึ้นสิ่งดีๆมากมายเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้บงการเราเอาแต่กังวลถึงอนาคตเพราะเราไม่อาจควบคุมมันได้ดังใจแต่หากมองกันอย่างแฟร์ๆที่ชีวิตเรามาถึงปัจจุบันนี้หรือมาถึงจุดนี้ได้นั้นน่ะไม่ได้เกิดจากฝีมือเราไปเสียทั้งหมดสิ่งที่ดีที่เรามีในวันนี้ถ้ามองย้อนกลับไปจะพบว่าหลายครั้งมันเกิดจากสิ่งที่เราวางแผนไม่ได้และควบคุมไม่ได้ด้วยซ้ำถ้าคืนนั้นเราไม่ได้ร่วมงานปาร์ตี้เราอาจไม่ได้เจอผู้หญิงที่ต่อมาเขาก็มาเป็นภรรยาของเราแต่ถ้าพ่อแม่ไม่ได้ส่งเราไปโรงเรียนที่ทำให้เราได้พบกับคุณครูคนนั้นก็อาจไม่มีตัวเราในวันนี้ยิ่งถ้าเรามองย้อนกลับไปไกลกว่านั้นว่าพ่อแม่เราก็เจอกันได้ยังไงปู่เจอกับย่าได้ยังไงตาเจอกับยายได้ยังไงเราก็จะยิ่งเห็นว่าความบังเอิญอันพ้องพานที่ทำให้เกิดเราเนี่ยในตอนนี้แล้วก็ในทุกวันนี้แม้ที่ผ่านมาจะเกิดสิ่งที่เราไม่อาจควบคุมได้ขึ้นมาหลายอย่างแต่ชีวิตเราก็ยังมีจุดนี้ได้เราจึงไม่จำเป็นต้องกังวลถึงอนาคตมากจนเกินไปเพราะเมื่อมันมาถึงเราจะรับมือกับมันได้เช่นกันผู้เขียนบอกว่าเราไม่ได้มีเวลาเรานี่แหละคือเวลานักปรัชญานามว่ามาร์ตินไฮเดเกอร์เคยตั้งคำถามว่าความเป็นมนุษย์คืออะไรอันนี้มาร์ตินไฮเดเกอร์ได้ตั้งคำถามความเป็นมนุษย์คืออะไรอันนี้น่าสนใจมากนะผู้ฟังญาติโยมเกอร์เขาก็ได้ให้ทัศนะไว้ว่าชีวิตของคนเรานั้นน่ะผูกติดกับเวลาอย่างแยกกันไม่ออกเราก็แค่มีขึ้นอย่างชั่วคราวระหว่างการเกิดและการตายเราชอบบอกว่าเรามีเวลาอันจำกัดแต่ในมุมของไฮเดเกอร์นั้นเราคือเวลาอันจำกัดอันนี้ก็เป็นอีกคีย์เวิร์ดหนึ่งของหนังสือชีวิตเรามีแค่ 4,000 สัปดาห์ของโยมเบิร์กแมนมุมของไฮเดเกอร์เขามองว่าเราคือเวลาอันจำกัดต่างหากเราถูกโยนลงในกระแสแห่งเวลาไม่ต่างอะไรกับการถูกโยนลงแม่น้ำและเราต้องไหลไปกับมันโดยไม่สามารถก้าวออกจากวารีแห่งเวลาที่นำไปสู่มรณานี้ได้คำถามที่สำคัญก็คือว่าเราพร้อมยอมรับและเผชิญกับความจริงข้อนี้มากแค่ไหน
ชีวิตเรานับถอยหลังมานานแล้วและอาจจะหมดลงวันนี้หรือพรุ่งนี้หรือเดือนหน้าก็ได้เราจึงไม่สามารถฝากความหวังไว้กับอนาคตได้เลยฟังดูเหมือนโศกนาฏกรรมแต่โศกนาฏกรรมที่แท้จริงคือการที่พวกเราส่วนใหญ่ไม่ยอมสบตากับความจริงข้อนี้แล้วเราก็หลีกเลี่ยงมันด้วยการทำโน่นทำนี่ด้วยการทำตัวยุ่งๆเข้าไว้ด้วยการพยายามทำทุกอย่างให้เสร็จเพียงเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมานั่งคุ้นคิดอย่างจริงจังว่าเราจะใช้เวลาที่เหลือของเราอย่างไรวันข้างหน้าไม่เคยมาถึงเราถูกสอนให้ใช้เวลาอย่างคุ้มค่าให้มองว่าเวลาคือทรัพยากรที่สำคัญที่สุดแต่ยิ่งเราอยากใช้เวลาให้คุ้มค่าเท่าไหร่วันแต่ละวันจะกลายเป็นเพียงด่านที่ต้องผ่านไปสู่วันพรุ่งนี้เท่านั้นเมื่อเราฝากชีวิตไว้กับอนาคตเราจึงมักจะพูดประโยคว่าไว้จุดแล้วจะอยู่เสมอไว้จุดแล้วฉันจะอยู่เสมอไว้จัดการงานต่างๆได้อยู่หมัดไว้ได้นายกที่ชื่นชอบไว้ได้พบเนื้อคู่แล้วฉันก็จะได้ใช้ชีวิตแบบที่ฉันต้องการจริงๆเสียทีเราเชื่อกันว่าการที่ชีวิตยังไม่ถูกเติมเต็มเป็นเพราะว่าเรายังทำเป้าหมายบางอย่างไม่สำเร็จแต่ความเป็นจริงก็คือการใช้ชีวิตวันนี้เพื่อตอบโจทย์วันพรุ่งนี้เรื่อยไปสิ่งเหล่านี้ไม่มีวันเติมเต็มให้เราได้และต่อให้เราจัดการทุกอย่างได้อยู่หมัดหรือเจอเนื้อคู่แล้วก็ตามเราก็จะหาเป้าหมายอย่างอื่นและผัดผ่อนความรู้สึกเติมเต็มนั้นไปยังวันข้างหน้าอยู่ดีนักเศรษฐศาสตร์จอห์นเมนาร์ดเคสเรียกคนที่ใช้เวลาให้คุ้มค่าเพื่ออะไรบางอย่างในอนาคตว่ามนุษย์ที่เต็มไปด้วยจุดประสงค์ถ้าใช้ภาษาปัจจุบันก็คือมนุษย์ productive มนุษย์ผู้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลนั่นแหละมนุษย์จุดประสงค์นั้นพยายามที่จะสั่งสมความเป็นอมตะด้วยการผลักผลประโยชน์เข้าสู่วันข้างหน้าเรื่อยไปเขาไม่ได้รักแมวของเขาแต่เขารักลูกของแมวตัวนี้จริงๆแล้วเขาไม่ได้รักลูกแมวด้วยซ้ำแต่รักลูกของลูกแมวตราบจนตระกูลแมวตราบจนสิ้นตระกูลแมวสำหรับเขาแล้วแยมไม่ใช่แยมเว้นเสียแต่ว่ามันจะเป็นแยมเพื่อวันพรุ่งนี้เมื่อเขาผลักไสแยมสู่วันข้างหน้าเรื่อยไปเขาจึงได้ฝังความเป็นอมตะของเขาลงไปในทุกอนูของแยมเมื่อไม่เคยถอนทุนกับสิ่งที่ได้ทำมนุษย์จุดประสงค์จึงรู้สึกว่าตัวเองเปรียบเหมือนเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผลตอบแทนคือการได้จินตนาการว่าสิ่งที่เขาทำนั้นจะส่งผลไปชั่วลูกชั่วหลานแต่ราคาที่ต้องจ่ายนั้นสูงยิ่งเพราะเขาไม่มีวันได้รักแมวที่อยู่ตรงหน้าและไม่มีวันได้อร่อยกับรสชาติหวานหอมของแยมแท้ๆเมื่อพยายามมากเกินไปที่จะใช้เวลาให้คุ้มค่าเขาจึงพลาดที่จะใช้ชีวิตไปเสียสิ้น
ผู้เขียนยังบอกว่าแล้วมันสะท้อนถึงแนวคิดที่พวกเราหลายคนถูกเลี้ยงดูมา คือต้องให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ในอนาคตก่อนความลื่นลมในปัจจุบันขณะแต่ในที่สุดแล้วมันก็ย้อนเข้าตัวมันดึงทิ้งเราออกจากปัจจุบันขณะนำเราไปสู่ชีวิตที่ดำเนินไปโดยมุ่งเน้นแต่อนาคตทำให้เราคอยกังวลว่าเรื่องต่างๆจะออกมาเรียบร้อยหรือไม่และทำทุกอย่างโดยหวังให้เกิดผลในภายภาคหน้าจนความรู้สึกสงบในจิตใจไม่มีวันเกิดขึ้นได้และเป็นไปไม่ได้ที่จะสัมผัสกับห้วงเวลาลึกหรือความรู้สึกถึงภาวะไร้การเวลาเพราะความรู้สึกนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราลืมมาตรวัดที่เป็นนามธรรมและดำดิ่งกลับไปสู่ความเป็นจริงอันแจ่มชัดในขณะที่แนวคิดยุคใหม่ที่เริ่มเข้ามามีอิทธิพลมัมฟอร์ดบันทึกไปว่านิรันดร์การค่อยๆเลือนหายไปจากการเป็นมาตรวัดและจุดมุ่งเน้นในการกระทำของมนุษย์มันถูกแทนที่ด้วยความเป็นเผด็จการของนาฬิกาตารางเวลาและการแจ้งเตือนของปฏิทิน Google รวมถึงสิ่งที่มาริลินโรบินสันเรียกว่าความเร่งรีบที่ไร้สุขและความรู้สึกว่าคุณควรต้องทำอะไรให้มากขึ้นอยู่ตลอดเวลาปัญหาของการพยายามเพื่อที่จะเป็นนายของเวลาก็คือสุดท้ายแล้วเวลาได้กลายเป็นนายของคุณเสียเองความจริงของ distraction สิ่งรบกวนสมาธิโดยนิยามแล้วเวลาที่เราวอกแวกหรือ distracted รู้สึกสับสนมันมักจะเป็นการเสียสมาธิจากสิ่งสำคัญที่อยู่ตรงหน้าเช่นงานที่ยากและท้าทายแล้วเราก็แสวงหา distraction สิ่งรบกวนสมาธิอยากไถ Facebook แต่แปลกไหมว่าทำไมเราจึงวอกแวกจากสิ่งที่เราอยากทำแล้วรู้ว่ามันดีเพียงเพื่อจะเทความสนใจไปสู่สิ่งที่ไร้สาระที่เราก็รู้ว่ามันไม่ดีเหตุผลหนึ่งที่เราวอกแวกก็เพราะว่าเราไม่อยากจะสบตากับพินิจทุตความจำกัดเวลาการมีชีวิตนั่นเองสิ่งที่เราให้ความสำคัญนั้นมันมักจะยากลำบากและเราก็ไม่ชอบการถูกบังคับให้เผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าเราไม่อาจบงการสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้เป็นไปได้ดังใจการต้องเผชิญกับความจำกัดของตัวเองเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องอภิรมย์เลยเราจึงชอบโลกออนไลน์เพราะที่ตรงนั้นมันไม่มีขีดจำกัดจะเซิร์ชอะไรก็ได้จะดูอะไรก็ได้จะโพสอะไรก็ได้จะไถพืชเท่าไหร่ก็ได้โดยที่ไม่มีที่สิ้นสุดสิ่งรบกวนสมาธิเหล่านี้จึงเป็นการหลีกหนีจากชีวิตจริงพินิจทุตอันเต็มไปด้วยข้อจำกัดนั่นเองหัดใช้เวลาว่างอย่างเปล่าประโยชน์การพักผ่อนหย่อนใจของคนสมัยนี้มีความซับซ้อนมากขึ้นการนอนเล่นเฉยๆนั้นทำให้เรารู้สึกว่าเราผิดเพราะเรารู้สึกว่าต้องใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ผ่านการทำอะไรให้เกิด self improvement
คือปรับปรุงตัวเองเพิ่มความรู้ความสามารถอยู่เสมอเราจึงใช้เวลาว่างไปกับการเข้าฟิตเนสเรียนออนไลน์นั่งสมาธิสร้างรายได้เสริมทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อที่เราจะได้มีอนาคตที่ดีซึ่งมันก็คือการผัดผ่อนการใช้ชีวิตไปสู่วันข้างหน้าในอีกรูปแบบหนึ่งหากรู้ตัวว่าที่ผ่านมาเราใช้ชีวิตให้มีประโยชน์มากเกินไปวิธีหนึ่งที่จะช่วยได้คือเพิ่มสิ่งที่เราอยากทำลงไปในแต่ละวันให้มากขึ้นทำเพื่อที่จะทำไม่ใช่ทำเพราะมุ่งหวังจะได้ผลตอบแทนอะไรจากมันในอนาคตเมื่อมองอีกมุมหนึ่งหรือมองในมุมนี้การใช้เวลาว่างให้มีความหมายอย่างแท้จริงคือการใช้มันไปกับเรื่องที่เปล่าประโยชน์ต่างหากจะนอนอ่านการ์ตูนฟังเพลงเล่นเกมจะทำงานอดิเรกที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรืออะไรก็ตามที่เราทำเพราะว่าเรามีความสุขที่ได้ทำโดยไม่ได้หวังผลสิ่งเดียวที่เราต้องการคือการได้ทำมันเท่านั้นเองแบ็กแมนบอกว่าเขาชอบไปเดินเล่นตามทางธรรมชาติมันเป็นกิจกรรมยามว่างที่ดูจืดชืดแต่ว่ามันมีสิ่งที่น่าสนใจในกิจกรรมนี้ 1. เขาไม่เคยต้องสนใจว่าเขาเดินไปดีหรือเปล่าสิ่งเดียวที่เขาต้องทำก็คือแค่เดินไปเรื่อยๆ 2. การเดินนี้ไม่ได้มีเป้าหมายใดๆไม่ได้มีจุดมุ่งหมายที่จะต้องไปให้ถึงและไม่ได้ต้องเดินสะสมระยะทางเพื่อทำสถิติอะไรทั้งนั้นเขาเดินเพราะว่ามีความสุขจากการได้เดินแค่นั้นก็เพียงพอแล้วรู้จักพักรู้จักรอโรเบิร์ตโบยได้ศึกษาวิธีการทำงานของนักเขียนมากมายและได้พบว่านักเขียนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดมักจะเป็นคนที่ทำให้งานเขียนเพียงส่วนเล็กๆของชีวิตคือทำให้งานเขียนเป็นเพียงส่วนเล็กๆของชีวิตเขาพวกเขายอมรับข้อจำกัดของตัวเองได้ว่าแต่ละวันคงสร้างงานดีๆได้ไม่เยอะนักดังนั้นจึงเขียนเพียงวันละไม่กี่ชั่วโมงแต่นั่นแหละที่ทำให้พวกเขามีแรงจูงใจที่จะกลับไปเขียนในวันต่อๆไปซึ่งสุดท้ายแล้วพวกเขากลับสร้างสรรค์ผลงานได้ดีกว่าคนที่ทุ่มเทกับการทำงานที่มากจนเกินไปสิ่งหนึ่งที่เราควรทำแม้ว่ามันอาจจะขัดกับสามัญสำนึกของเราก็คือเมื่อหมดเวลาทำงานให้หยุดทำหยุดแม้ว่าเรากำลังท็อปฟอร์มหยุดแม้ว่าเรามีแรงเหลืออีกเยอะก็ตามเหตุผลก็เพราะว่าการทำงานเกินเวลาที่ตั้งใจไว้นั้นเป็นอาการหนึ่งของคนที่ขาดความอดทนต่อสภาวะที่ยังทำงานไม่เสร็จอดทนต่อความรู้สึกว่าเรายัง productive มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลคือมีประสิทธิภาพประสิทธิผลไม่พออดทนที่จะรอให้ถึงวันพรุ่งนี้การหยุดทำงานจึงเป็นการเสริมกล้ามเนื้อความอดทนมันจะช่วยให้เรารู้สึกอยากกลับไปทำงานในวันต่อไปและช่วยให้เราทำสิ่งที่เรารักได้อย่างยั่งยืนขอบคุณญาติโยมผู้ฟังที่ฟังมาถึงตอนนี้ก็มีอีก1 EP ในหนังสือชีวิตเรามีแค่ 4,000 สัปดาห์